จังหวัดสตูลนับเป็นจังหวัดที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยทางชายฝั่งทะเลอันดามันมีอาณาเขตทางทิศเหนือติดต่อกับจังหวัดตรังและพัทลุงทิศตะวันออกติดต่อกับสงขลาและทิศใต้ติดต่อกับรัฐเปอร์ลิสประเทศมาเลเซียโดยมีพื้นที่ติดทะเลฝั่งอันดามันยาวกว่า140กิโลเมตรทำให้จังหวัดสตูลมีพื้นที่ที่เป็นเกาะแก่งกว่า80เกาะแต่ละเกาะมีความสวยงามโดดเด่นและยังคงรักษาไว้ซึ่งธรรมชาติแบบดั้งเดิมทำให้สตูลเป็นจังหวัดที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศอัลลอฮุอัลลอฮุอัลลอฮุอัลลอฮ์อัลลอฮุอัลลอฮ์จังหวัดสตูลมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติภูเขาน้ำตกทะเลชายหาดเกาะแก่งต่างๆและมีกิจกรรมการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดที่มีประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลามสืบเชื้อสายมาจากชาวมลายูและมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกับชาวมลายูในรัฐเคดาซึ่งชาวสตูลที่มีเชื้อสายมลายูแต่เดิมใช้ภาษามลายูเคดาในการสื่อสารปัจจุบันยังคงมีชาวสตูลหลายหมู่บ้านยังใช้ภาษามลายูอาทิชาวมุสลิมในตำบลตำมะลังตำบลเชบิลังและตำบลบ้านขวนในวัฒนธรรมที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสตูลคืออาหารซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นที่มีความหลากหลายมีอาหารมากมายให้ลิ้มลองและเสน่ห์ของอาหารสตูลคืออาหารพื้นเมืองของคนภาคใต้ที่มีรสชาติเฉพาะตัวมีประโยชน์ต่อสุขภาพและเป็นจุดขายที่สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนไม่ว่าอาหารภาคใต้จะเปิดบริการณสถานที่ใดก็สามารถดึงดูดลูกค้าด้วยรสชาติอาหารที่มีลักษณะเด่นเฉพาะตัวอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่วงของรายการมุสลิมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับพวกเราสองคนอีกครั้งหนึ่งครับกับผมชาญวิทย์แล้วก็ดีเจดุลนานาชาติครับผมนะครับวันนี้เราอยู่ตรงไหนนี่ผมไม่รู้อยู่ที่ไหนรู้สึกว่าขึ้นภูเขาเลยนะฮะเขาลูกนี้เขาเรียกว่าเขาโต๊ะพญาวังเป็นสวนสาธารณะของเทศบาลเมืองสตูลนะครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสตูลใช่ครับจังหวัดสตูลมีอะไรดีๆเยอะครับคุณผู้ฟังครับคุณผู้ชมครับพอออกอากาศคนโทรมาเลยเหรอไม่เป็นไรไม่งั้นเดี๋ยวค่อยรับค่อยรับนะครับคุณผู้ชมครับเอาไปว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวในจังหวัดสตูลนะครับการท่องเที่ยวจังหวัดสตูลนั้นเป็นจังหวัดเล็กก็จริงอยู่แต่ว่าขณะนี้นะครับคือจะมีผู้คนจากต่างชาติจากชาวต่างประเทศโดยเฉพาะพี่น้องชาวมาเลเซียนี่เข้ามาเยอะเลยปีนี้นะครับนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะเห็นว่าจะมีท่าเรือน้ำลึกด้วยที่ปากบารานั่นคือข่าวนะครับข่าวแต่ว่าเกิดอนาคตบางทีอาจจะเป็นนะครับครับผมอันนี้แล้วก็พูดถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินี้มากมายด้วยกันที่จังหวัดสตูลก็ที่ทราบกันอยู่ก็คือ1เตาลูเตาเกาะไข่แล้วก็เกาะลีเป๊ะนะฮะแล้วก็ระหว่างชายแดนก็คือวังประจันนะฮะที่รัฐโปลิสประเทศมาเลเซียระหว่างรัฐไซบุรีก็ที่เกาะลังกาวีประเทศมาเลเซียอย่างที่เที่ยวใหม่ๆตอนนี้คือมีตันหยงโปหาดสยาวตรงนี้ก็ผู้คนก็รู้จักกันดีแล้วนะครับก็อยู่ระหว่าง2ประเทศระหว่างไทยมาเลเซียอยู่เหมือนกันนะครับผู้ชมครับเป็นบรรยากาศที่น่าสดใสและก็สดชื่นมากๆสำหรับวันนี้เราอยู่ที่บริเวณภูเขาแห่งนี้ใช่นะครับวันนี้มาเจอเพื่อนเยอะๆที่นี่เพื่อนไม่ต้องห่วงเลยครับไม่ต้องไปถึงลพบุรีครับเมืองสตูลนะฮะเราก็มีเพื่อนเราเยอะแยะเห็นซื้อกล้วยมาฝากด้วยเป็นเพื่อนลิงนะครับลิงเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนลิงนะครับคุณก็เป็นลิงไม่ใช่คุณเป็นลิงคุณเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนครับโอเคนะครับก็ยังไงก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้มีความสุขมากๆสำหรับคุณผู้ชมนะครับเราจะบอกพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวในสตูลแล้วก็บอกไปแล้วว่าหลีเป๊ะที่ไหนแต่วันนี้นะครับวันก่อนมีมักคุราชกุมารของรัฐโพลิสใช่ไหมรัฐโพลิสประเทศมาเลเซียนะครับมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาแข่งมอเตอร์อะไรนะฮะมาออกกำลังกายนะครับมาเยี่ยมเยียนพบปะพี่น้องชาว
ชาวสตูลที่อำเภอควนโดนนะครับหลายพื้นที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตำบลบ้านควรอำเภอเมืองนะครับพระองค์ท่านก็มาเยี่ยมเยียนนะครับมาเสด็จเยี่ยมเยียนที่นี่แล้วก็ถือโอกาสนั้นก็มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาแวะรับประทานอาหารเห็นว่าก็จะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้านอาหารด้วยด้านอาหารก็เรียกเปลี่ยนนะฮะของรัฐเปอร์ลิสกับจังหวัดสตูลใช่ไหมครับก็เลยจัดที่ร้านดีอันดามันใช่ร้านดีอันดามันร้านดีอันดามันนะครับเป็นร้านใหม่ที่เปิดใหม่เป็นสาขา2อยู่ในเครือของร้านอาหารว่านไทยในเกาะลังกาวีร้านอาหารว่านไทยนี่คืออยู่ที่ลังกาวีนะครับมีคุณอารีนานะครับแหมนี่เป็นนักธุรกิจสาวผู้ที่สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดสตูลเราเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะที่เกาะลังกาวีโดยเฉพาะร้านอาหารว่านไทยนะครับ10 กว่าปีมาแล้วนะครับซึ่งร้านอาหารว่านไทยนั้นเป็นต้นแบบของร้านอาหารที่สามารถนำรางวัลชนะเลิศเกี่ยวกับเรื่องของการแข่งขันเรื่องของอาหารก็ดีจะเป็นอาหารไทยล้วนๆนะครับคนมาเลเซียนี่ชอบทานโดยเฉพาะที่ขายดิบขายดีคือข้าวเหนียวมะม่วงครับนี่เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของร้านอาหารวันไทยนะครับที่ให้พี่น้องชาวต่างประเทศโดยเฉพาะมาเลเซียนั้นชอบมากๆนะครับที่ร้านก็มีการมีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะวงข้าราชการหลายๆวงข้าราชการนะที่มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาทานอาหารกันที่เกาะลังกาวีโดยเฉพาะพี่น้องเราทัวร์จากสตูลก็ดีทัวร์จากต่างประเทศจากจังหวัดประเทศไทยของเรานี่จะไปแวะที่ร้านอาหารวันไทยเกาะลังกาวีแต่วันนี้เป็นใช่วันนี้เป็นโอกาสดีครับท่านผู้ชมเป็นโอกาสดีนะฮะอารีนานี่เห็นว่าอยู่เป็นคนสตูลอยู่สตูลก็ไปดูเป็นร้านอาหารต้นแบบที่ลังกาวีและได้รางวัลมากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรางวัลแชมป์สาธารณสุขกับร้านอาหารเรื่องของการโภชนาการที่สะอาดถูกหลักอนามัยแล้วก็ฮาลาลด้วยนะครับเน้นตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มาให้มีโอกาสพี่น้องชาวสตูลได้ชิมอาหารเขาเรียกว่าลองรสเกี่ยวกับอาหารแบบใหม่ๆอย่างเป็นห่อหมกอะไรก็เรียกห่อหมกหมุนมะพร้าวห่อหมกมะพร้าวอร่อยนะนี่ที่ร้านอาหารดีอันดามันอยู่ตรงข้ามกับห้างเทสโก้โลตัสสตูลนี่เองนะครับครับผมครับเห็นว่าวันก่อนนี้วันที่มีการเปิดร้านเนี่ยมีการเอานักเรียนฮาฟิสอะไรมาเพื่อที่จะเลี้ยงอาหารด้วยนะครับวันนั้นใช่ก่อนที่จะเปิดนั้นคืนนั้นมีการทำบุญตอนรับแล้วก็ทำนูรีนั่นแหละนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นการเลี้ยงอาหารที่มีความแตกต่างจากการทำบุญทั่วไปใช่ถูกต้องใช่ไหมครับบางทีก็บอกว่าอารีนาบอกว่าเลี้ยงข้าวหมูข้าวอะไรแบบนี้บางทีก็มันธรรมดาเกินธรรมดาใช่ก็เลยแบบว่าจัดเต็มเลยจัดแบบอาหารอะไรที่เป็นอาหารเด็ดประจำร้านก็จัดออกมาได้เลยครับผมนะครับตรงนั้นเพื่อให้บางทีเด็กฮาฟิสหรือว่าบางทียังไม่ได้มีโอกาสได้มาทานอาหารแบบนี้นะครับได้มานั่งรู้ๆเลยเราผมเองเนี่ยทีมงานเราที่มาวันก่อนเขายังไม่ได้ทานอาหารที่ห่อหมกนะห่อหมกวุ้นมะพร้าวนะเนี่ยนี่เป็นครั้งแรกนะครับเป็นไงบ้างคุณทานแล้วเป็นไงบ้างครับก็อร่อยดีครับอร่อยดีนะครับรสชาติแซ่บใช่ครับและอย่างอื่นก็มีเกี่ยวกับเรื่องของอาหารของหวานของไทยนะของหวานร้านนี้จะเน้นกับพี่น้องชาวนักท่องเที่ยวชาวไทยเราเนี่ยพี่น้องที่จังหวัดสตูลแล้วพี่น้องชาวต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศมาเลเซียเวลาจะมาที่สตูลก็ต้องแวะที่นี่ร้านอาหารดีอันดามันเป็นร้านอาหารแล้วก็ถือว่าร้านหนึ่งถือว่าสามารถที่จะรองรับพี่น้องชาวมุสลิมใช่นะครับหรือว่าพี่น้องที่ไม่ใช่ชาวมุสลิมเนี่ยต้องการความสะอาดสะอ้านต้องการร้านหรูๆเนี่ยต้องที่ร้านดีอันดามันรีสอร์ทมีอยู่2ชั้นนะฮะชั้นคือสามารถที่จะนั่งประชุมได้สามารถที่จะรับทัวร์ได้นะครับพร้อมที่จะรองรับของเขาเรียกว่าอาเซียนได้นะครับนะฮะแล้วก็นอกจากก็มีท่านผู้ว่านะครับท่านผู้ว่าให้เกียรติมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะมาด้วยแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการต่างๆใช่ถูกต้องมากมายด้วยกันนะครับมาที่นี่ครับบรรยากาศก็โอเคครับเป็นการเป็นเจ้าของร้านกาลีนานี่ปลื้มเหมือนกันใช่เพราะว่าอย่างน้อยๆกลับมาจากลังกาวีแล้วยังคิดถึงสตูลบ้านเราเองบ้านตนเองใช่ไหมก็เลยมาต้องมาสร้างอะไรที่เป็นสิ่งที่พี่น้องชาวสตูลรับได้นะฮะเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับคือสำหรับคนอื่นๆผู้ชมอย่างไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่ต่างจังหวัดในบางทีไปสร้างชื่อเสียงให้กับที่อื่นเนี่ยแต่ว่าที่นี่ก็อารีนาแกก็ไม่ลืมบ้านเกิดตัวเองไม่ลืมบ้านเกิดตัวเองไม่ลืมประเทศไทยด้วยนะฮะแต่ที่สำคัญอารีนานี่นะไปอยู่ที่ลังกาวีก็สร้างชื่อเสียงในเรื่องของอาหารไทยไปด้วยนะทำให้ผู้คนของชาวมาเลเซียก็รู้จักอาหารไทยเป็นอย่างดีต้องฮาลาลใช่ไหมฮาลาลนี่เน้นที่สุดเรื่องความสะอาดด้วยครับก็ถือได้ว่าที่เรามาคุยกันเยอะหน่อยเนี่ยก็เพื่อที่จะยกระดับของพี่น้องชาวมุสลิมนะครับถูกต้องครับพี่น้องชาวมุสลิมท่านใดที่มีอะไรดีๆเนี่ยจะให้เราไปช่วยประชาสัมพันธ์นะครับก็ยินดีนะครับส่วนจังหวัดสตูลเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างจะออกบ่อยนะครับทำไมถึงได้ออกบ่อยจังวันก่อนเนี่ยกาแฟโบราณก็ออกมาแล้วนี่กาแฟโบราณใช่ไหมใช่อะไรที่เป็นของโบราณเรา
ควักเอาหมดเลยนะครับ ครับ แพ็กเอาหมดเรายังแพ็กเอาหมดเลยนะครับ แล้วก็อย่างศูนย์ปุ๋ยเต็มทีวีก็จะมาเปิดที่สตูลด้วยนี่ เหรอ ครับ ครับศูนย์ปุ๋ยใช่ไหม ก็เรียกว่าศูนย์ปรับปรุงสารปรับปรุงดินเรียกว่าศูนย์ปุ๋ยและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร TMTV ทราบว่าสูตรนี่ดีจัง ครับดีมากๆเลยครับ นะครับ ก็ แพงไหมราคา ราคาก็ไม่แพงครับก็ ครับ ติดต่อฝ่ายปุ๋ยได้เลย อะไรฝ่ายปุ๋ยนะ ค ค รั รั บบ ฝ่ายปุ๋ยครับก็มาเปิดที่บ้านนั่นแหละกระดุ อ๋อบ้านกระดุบ้านเราก็เรียกว่าบ้านกระดุคือบ้านกวนขัน อ๋อคนขัน เรี ใช่ ยก ไหม ว่าบ้านกวนขันครับ ครับ กวนขัน ทำไมเขาถึงเรียกว่าบ้านกระดุอะ กระดุนี่มันดุนี่เขาว่าดุนี่ด้นเลย ด้นน่ะใช่ไหม ด้นครับคุณผู้ชมนะครับ แต่เขาบอกว่ามันเป็นพืชชนิดหนึ่งเป็นชอบพลูอะไรหรือเปล่า กระดู อ๋อ ต้นกระดู อ๋อ ต้นที่ทำมาจับพลูก็เคยไปทำ ข้าว เมี่ยง ยำ คำได้ เมี่ยงคำ ข้าวย ครับ ำเมี่ยงคำข้าวยำนี่ต้นใบกระดูนั่นแหละ อ๋อ นะฮะ ค ต รับ อนนี้ก็ยังใช้อยู่อันนี้รอมฎอนจะมาถึงเลยนี่ ครับ รอมฎอนนี้ต้องมีเมี่ยงค อ๋อ ำ กระดุ เมี่ยงคำ กระ เมี่ ดุ ยงคำกระดู ครับอ๋อแต่ที่นี่มีเยอะใช่ไหมที่ ผู้ นี่ โจ มีเยอะ ก ใช่ ระ ไหม ดู ครับ ผู้โจกระดู ครับ ผู้โจกระดู ครับผม โอเค ครับ รู้จักไหมผู้โจกระดู ครับแล้วก็นี่ก็คือเรื่องราวบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ครับผม ที่จังหวัดสตูลซึ่งก็ ครับ จะมี ผม เรื่องราวมากมายนะครับที่ ครับ ทำให้ผมกับบางดีเจดุลนานาชาติ ไม่ใช่เดโชล่ะ เดโช เดโช มันจะขึ้นสูงเลยนะเดโชเนี่ย นะครับ นี่เราอยู่ที่สูงเลยนะขึ้นเขาเลยนะครับ ครับ วันนี้เดโชล่ะ ก็ โอเคค คิ รั ด บ ว่าใน คุณผู้ชม โอกาสต่อไปก็คงจะได้ ครับ นำเรื่องราวที่ดี ครับ ๆนะครับแต่วันนี้มีลิงเยอะจังเดี๋ยวกลับไปหาเพื่อนๆไหม วันนี้เป็นเพื่อนลิงครับ เป็นเพื่อนผม ครับ ผมเป็นเพื่อนลิง ครับ และคุณเป็นเพื่อนลิงไหม ครับผมให้เป็นลิงดีกว่า โอเค ครับก็วันนี้ครับ ก็ เวลารายการหมดแล้วครับ ครับหมดแล้ว ครับหมดแล้วครับ ครับ คงจะ ไม่ต้องเสียดาย ครับ ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะว่ามี นะ ตอนต่อไป เรามีตอนต่อไป ครับ ตอนที่จะต้องติดตาม ครับ ต่อไปนะครับรายการนี้ค เรื่ รั อบ งราวมากมายครับ วันนี้ ครับ ผมชาญวิทย์บาโสและก็ดีเจดุลนานาชาติ เราสองคนต้องเอาละท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวันนี้ดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์Wilayah Stol adalah sebuah wilayah yang terletak di kawasan selatan paling hujung negara Gajah Putih, Thailand. Ia terletak di persisiran pantai Laut Andaman, bersempadan dengan wilayah Terang dan Patalung di bahagian utara, wilayah Songkhla di bahagian timur, dan bersempadan dengan negeri Perlis Malaysia di bahagian selatan. Wilayah Stol mempunyai kawasan yang dikelilingi pantai sepanjang 140 km, menyebabkan wilayah Stol kaya dengan gugusan kepulauan sebanyak melebihi 80 buah pulau. Setiap pulau indah menawan dengan keunggulan alam semula jadi. Wilayah Stol kini muncul sebagai sebuah wilayah kegemaran pelancong dalam negeri dan juga luar negara. Wilayah Stol menampilkan diri sebagai kawasan yang sentiasa menarik, yang subur dengan alam semula jadi, dihiasi dengan banjaran gunung, bukit bukau, kaya dengan air terjun, menawan dengan pantai bersih dan pulau-pulau yang indah. Diserikan pula dengan kepelbagian aktiviti pelancongan sepanjang tahun. Wilayah Stol didominasikan oleh penduduk Melayu beragama Islam, mempunyai hubungan dari segi sejarah dengan penduduk negeri Kedah Darul Aman. Ini terbukti kerana bahasa Melayu yang diguna pakai di sini adalah sama seperti bahasa Melayu di negeri Jelapang Padi, utara Malaysia itu. Antara kawasan yang penghuninya masih kuat mengguna bahasa Melayu dalam kehidupan hariannya seperti di Mukim Cik Bilang, Mukim Tembelang dan Kampung Kuon.
สนับสนุนรายการโดยบะหมี่ซำๆรสต้มยำกุ้งจี๊ดจ๊าดสะใจผลิตภัณฑ์ใหม่จาก TMTV Marketing อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้รายการสุขภาพดีกับโรงพยาบาลศรีโรรสได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะและในวันนี้เรายังมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพดีๆที่จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะในวันนี้อีกเช่นเคยค่ะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์อานัท มะโรหบุตรนะคะนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมโรงพยาบาลศรีโรรสมานำเสนอเนื้อหาสุขภาพดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะติดตามรับชมได้เลยค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้เราก็คงมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการเรื่องของการดูแลสุขภาพกับโรงพยาบาลศรีโรรสนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็อาจจะพูดไปในแนวกว้างก่อนนะฮะว่าในช่วงเดือนที่เรามาพูดบรรยายในเรื่องของสุขภาพในอาทิตย์นี้นะครับผมอาจจะพูดเรื่องเบาๆก่อนนะครับถามว่าเรื่องเบาๆเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะโดยรวมในวันนี้ก็คงจะพูดในเรื่องของโรคที่เกี่ยวข้องกับอาการเวียนศีรษะนะครับแต่ในช่วงสัปดาห์ถัดไปจนถึงสิ้นเดือนเราอาจจะเริ่มพูดโรคที่หนักๆความหมายของโรคหนักก็คือโรคที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับก็คือโรคหลอดเลือดในสมองตีบนะครับก็จะเป็นโรคซึ่งพี่น้องหลายๆคนก็มีความกังวลกันนะครับเพราะถ้าใครเป็นแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอาจจะคุยเรื่องเบาๆนะครับเบาๆก็คงเป็นเรื่องของโรคเวียนศีรษะนะครับพี่น้องหลายคนอาจจะเคยมีอาการหรือเคยเป็นกันบ้างแล้วนะครับเวียนศีรษะนะครับก็จะเป็นอาการของอาการโครงเครงนะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่าบ้านหมุนนะฮะหรือตัวเองหมุนแล้วแต่นะครับบางครั้งอาการอาจจะไม่รุนแรงอาจจะมีแค่อาการเสียการทรงตัวเปลี่ยนท่าทางลุกขึ้นแล้วมีอาการแค่โครงเครงแต่ไม่มีอาการหมุนแต่ในบางครั้งอาจจะมีอาการรุนแรงถึงรุนแรงมากนะครับก็คงเป็นในเรื่องของอาการเวียนศีรษะรุนแรงร่วมกับมีอาการอาเจียนยืนหรือว่านั่งไม่ได้นะครับอาจจะต้องนอนหรือแม้แต่กระทั่งการนอนแล้วนะครับเวลาเรานอนแล้วเนี่ยเราขยับศีรษะก็ไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับก็จะมีอาการกระตุ้นให้เกิดอาการเวียนศีรษะรุนแรงจนถึงขนาดร่วมมีอาเจียนร่วมนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นอาการที่พี่น้องหลายคนหรือญาตินะครับอายะมะเรานะฮะมีอาการเหล่านี้ก็อาจจะเคยมีบ้างนะครับก่อนอื่นแล้วนะครับสิ่งที่กระตุ้นที่ผมอาจจะพูดถึงนะฮะว่าพอเรามีอาการเวียนศีรษะแล้วเนี่ยอะไรบ้างเป็นตัวกระตุ้นหรือมีโรคอะไรบ้างที่เป็นโรคซึ่งอาจจะทำให้เรามีอาการอย่างนี้ได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่เราอาจจะพบบ่อยๆนะครับว่าปัญหาที่เราเกิดเราต้องแยกออกว่าเป็น2ส่วนหลักๆเลยนะครับก็คือส่วนแรกก็คือส่วนที่อยู่นอกสมองซึ่งเป็นส่วนใหญ่ๆของสาเหตุแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่อยู่ในตัวสมองเองนะครับก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับตัวเนื้อสมองโดยเฉพาะบริเวณนะฮะก้านสมองนะครับซึ่งจะมีผลกับการทรงตัวดังนั้นนะครับสาเหตุที่เรากังวลหรือว่าเป็นห่วงกันมากๆก็คงเป็นเรื่องของตัวของเนื้อสมองเองนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่เป็นอาจจะบอกว่าส่วนน้อยมากเลยนะครับประมาณ 5% ด้วยซ้ำนะครับเราพูดถึงสาเหตุใหญ่ๆก่อนแล้วกันนะครับก็คือสาเหตุที่เราเจอบ่อยๆเลยพี่น้องหลายคนอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าน้ำในหูไม่เท่ากันโรคนี้อาจจะเป็นโรคที่เราได้ยินบ่อยๆนะครับหรือบางครั้งอาจจะเป็นลักษณะของบางคนนะฮะอาจจะได้ยินคุณหมอพูดถึงหินปูนนะฮะในหูชั้นในนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นโรคที่เราเจอได้นะครับบางครั้งนะครับอาจจะสัมพันธ์กับนะฮะสายตาก็ได้นะครับที่มีส่วนกระตุ้นให้เกิดอาการวินศีรษะนะครับแต่โรคที่เราเจอบ่อยๆหรือได้ยินชื่อบ่อยๆก็คงเป็นเรื่องของน้ำในหูไม่เท่ากันนะครับนะฮะตรงนี้นะฮะจริงๆแล้วอาการเหล่านี้ในกรณีที่เราเป็นพยาธิสภาพอยู่บริเวณนอกสมองเนี่ยอาการจะค่อนข้างรุนแรงอาจจะมีได้ยินเสียงในหูร่วมหรือแม้กระทั่งการได้ยินอาจจะลดลงก็ได้นะครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้ถ้าอาการรุนแรงอย่างแรกเลยนะครับมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนอาเจียนนะครับหรือแม้แต่การได้ยินที่ลดลงนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะนึกถึงรอยโรคที่อยู่นอกสมองเป็นหลักแต่ถ้าอาการอาจจะเป็นแค่ทรงตัวไม่ได้นั่งไม่ได้จะรู้สึกเซหรือเหมือนจะล้มนะครับบางครั้งอาจจะมีเห็นภาพซ้อนบ้างหรืออาจจะมีอาการที่ผิดปกตินะครับเกี่ยวกับสมองนะฮะซึ่งเราจะเจอได้ประมาณแค่ 5% เองนะครับตรงนี้จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงว่ารอยโรคอยู่ในเนื้อสมองนะครับซึ่งเราก็คงจะกังวลนะฮะถ้าบอกว่ารอยโรคในสมองทุกคนก็คงกังวลกันหมดนะครับเมื่อเราทราบถึงเรื่องของสาเหตุนะครับรอยโรคว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนนะครับและถ้าเราเป็นแล้วนะฮะหลายคนคงกังวลนะครับถ้ายิ่งโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นอาการรุนแรงมากก็คงรีบไปหาแพทย์นะครับส่วนหนึ่งฉีดยารับประทานยาก็ดีขึ้นสามารถกลับไปทานยาต่อที่บ้านได้อีกส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลถามว่าเวลาเรานอนโรงพยาบาลก็คงจะมีสาเหตุอยู่2อย่างก็คือในกรณีที่มีอาการรุนแรงเวียนศีรษะบ้านหมุนอาเจียนทานไม่ได้หรือแม้กระทั่งที่เรากังวลนะฮะก็คือมีรอยโรคในสมองหรือเปล่านะครับตรงนี้อัมพฤกษ์ก็เป็นโรคหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะนะครับหรือว่าทรงตัวไม่ได้เช่นกันนะครับพอเราเป็นแล้วนะครับพอพบคุณหมอยานะครับยาจริงๆแล้วนะครับยาที่ใช้ในการรักษาโดยภาพรวมเราอาจจะเคยได้ยินนะครับยาดรามามีนหรือว่ายาเม็ดสีเหลืองแก้เมารถนะฮะก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่เราจะใช้กันค่อนข้างบ่อยแต่มันก็มียาอีกหลากหลายพอสมควรนะครับที่จะเป็นตัวที่มาใช้ร่วมนะฮะแต่ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเราสงสัยรอยโรคในสมองนะครับสิ่งที่สำคัญในการวินิจฉัยก็คือการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมองหรือแม้กระทั่งการทำเอ็กซเรย์คลื่นสนามแม่เหล็กนะครับซึ่งตัวนี้อาจจะมีประโยชน์คงมีประโยชน์ในเรื่องของการแยกโรคนะครับนะฮะพอเราเป็นนะฮะรักษาแล้วนะครับสิ่งสำคัญถ้าเรารู้ว่าสาเหตุเราเกิดจากอะไรนะครับการดูแลป้องกันตรงนั้นก็มีส่วนสำคัญนะครับจริงๆแล้วเราจะเจอได้บ่อยเลยนะครับโรคอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยนะครับทุกกลุ่มอายุเราเจอได้นะครับถ้าอายุน้อยๆส่วนหนึ่งก็จะสัมพันธ์กับการรับประทานอาหารมันนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการระวังหลีกเลี่ยงอาหารมันๆการพักผ่อนให้เต็มที่นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะมีผลกับการกระตุ้นทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนได้เช่นกันนะครับส่วนถ้าเกิดว่าพี่น้องนะครับมีอาการนะครับรุนแรงเป็นหลายๆครั้งนะครับอย่างหนึ่งก็คือการหาสาเหตุการเจาะเลือดเช็คไขมันในเลือดดูเบาหวานหรือแม้กระทั่งการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ที่สมองก็มีประโยชน์นะฮะถ้าเราทราบแล้วดูแลตัวเองแล้วอาการดีขึ้นนะครับตรงนี้การป้องกันไม่ให้เกิดโรคซ้ำก็มีส่วนสำคัญค่อนข้างมากนะครับดูแลตัวเองนะครับหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเรามีรอยโรคในสมองหรือเป็นลักษณะของโรคอาจจะเป็นก้อนเนื้องอกหรือแม้กระทั่งหลอดเลือดในสมองนะครับยังไงเราก็คงต้องดูแลตัวเองนะครับพบคุณหมอนะครับติดตามการรักษาสม่ำเสมอนะครับสิ่งที่สำคัญเลยนะครับในการรักษาถ้าดีขึ้นอาจจะเจอพี่น้องหลายๆท่านนะครับพอดีขึ้นแล้วก็หายไปหรือแม้แต่คิดว่าตัวเองดีขึ้นแล้วไม่ได้ไปติดตามซึ่งตรงนี้มีความสำคัญแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับอาจจะทำให้โรคเป็นมากขึ้นแล้วก็รุนแรงถึงกับเสียชีวิตได้นะครับสุดท้ายนี้ก็ผมก็คิดว่านะครับโรคที่เราพูดในวันนี้ในเรื่องของเวียนศีรษะบ้านหมุนเนี่ยก็คงมีประโยชน์ให้กับพี่น้องอย่างน้อยๆนะครับเราได้พอได้รู้คร่าวๆนะครับแล้วก็ความสำคัญในการดูแลตัวเองตลอดจนในเรื่องของการติดตามต่อเนื่องกับคุณหมอที่ดูแลเรานะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะที่ท่านผู้ชมได้ชมไปนะคะนั่นคือเนื้อหาสาระทางด้านสุขภาพเกี่ยวกับอาการเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายบ้านหมุนนะคะอย่าลืมนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ท่านมีอาการดังกล่าวเหมือนที่คุณหมอได้กล่าวไปแล้วนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพและไปตรวจเช็คร่างกายนะคะเพื่อเราจะได้รักษาแล้วก็ดูแลสุขภาพของเราได้ทันนะคะสำหรับวันนี้รายการสุขภาพดีกับโรงพยาบาลศรีโรรสได้หมดเวลาลงแล้วนะคะติดตามรับชมได้ครั้งต่อไปค่ะสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์